ครับครับโอ้เดินเข้ามาก็เจอกับเวลคัมคอร์ตกันเลยนะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่าเช้ากับวันเย็นในบ้านเนี่ยมันจะมีมูดต่างกันพอแสงเช้ามาแสงแบบนึงเที่ยงแบบนึงเย็นแบบนึงครับทำให้บ้านแบบดูไม่แบนบ้างครับนี่ก็ดีใจมากครับที่มีโอกาสได้มาเจอกับพี่จุนนะครับแล้วก็น้องเปานะครับยินดีด้วยครับคนแรกเลยดีใจมากสัมภาษณ์พี่จุนนานมากเลยตอนนั้นสมัยยังบ้านสวนอยู่เลยครับพี่เกือบ10 ปีนะ2-3 หลังได้นะครับผมจำได้เกือบ10 ปีอ่ะใช่ครับโซฟามากยินดีครับดีใจมากครับจุนบ้านที่เรามาดูวันนี้ครับก็เป็นบ้านในเมืองแล้วก็ขนาดจะอยู่บนที่ดินประมาณสัก110 ตารางวาใช่ครับก็ประมาณสัก600 ตารางเมตรเขาซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่แบบเหมือนกับว่าอยู่ในที่ดินที่เป็นสาธารณะมันก็มีคอนเซิร์น2 เรื่องมันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเรื่อง security ติดถนนเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวอันนี้คือโจทย์แรกเขาก็เลยซื้อที่ดินมาแล้วก็ว่าเป็นบ้านคือเหมือนกับว่าตัวเจ้าของน่ะเขาเป็นวิศวกรครับผมแจ้งก่อนเขาก็มีความช่วยอยากได้บ้านโครงสร้างเหล็กอยากให้มันแสดงความคาแรคเตอร์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเขาคิดว่าประมาณ500 ตารางเมตรนี่แหละนะครับเป็นจุดเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ทำไปทำมาจากมิสระอะไรเงี้ยทุกอย่างมันจะเริ่มตามเข้ามานะครับแต่เบสแรกอะที่ถิ่นเราเงี้ยเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับเป็นบ้านโครงสร้างเหล็กน่าสนใจแล้วมันเลยทำให้อาคารดูบางคือภายนอกเขาบอกว่าแบบพี่จูนแบบไม่เอาแบบตะโกนนะเอาแบบนิ่งๆแต่เข้ามาข้างในแล้วเราไปจัดการข้างในดีกว่าอันนี้คือจุดเริ่มครับแล้วถ้าเกิดดูบริบทโดยรอบอย่างเมื่อกี้เราขับเข้ามามันก็จะมีชุมชนใช่แล้วก็มีเพื่อนบ้านตอนทำเนี่ยมันจะไม่แน่นอย่างนี้นะโอ้โหเป็นหลายปีแล้วเกือบ7-8 ปีเรารู้แล้วว่าสิ่งหนึ่งคือที่เราคอนโทรลได้คือภายในแต่ภายนอกเราคอนโทรลไม่ได้ด้านข้างเราคอนโทรลไม่ได้ครับก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ว่าเราคิดเป็นฟังก์ชันเป็นก้อนๆนะครับประมาณ 4-5 ก้อนมี Public Private มี Service โยนเข้าไปในไซต์นะครับคือเรามองฟังก์ชันเราไม่ได้มองจากแบรนด์เรามองเป็นก้อนเข้าไปแล้วก็ค่อยๆยืดหดก็ยืดหดใช่ก็คือเราไม่ได้มองว่าแปลนเรามองเป็นก้อนฟังก์ชันโยนเข้าไปแล้วก็บางอย่างเราอยากให้มันสูงอย่างเตี้ยให้มันซ้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นที่มาบ้านเนี่ยมันมีความเป็นแฟลตผมอยากรู้สึกว่าอยู่ในบ้าน6 ตารางเมตรไม่ใช่เดินแบบเหมือนคอนโดอ่ะให้มาเดินขึ้นบ้านนิดหน่อยเดินลงนิดหน่อยผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีactivate กับตัวบ้านยังเจาะตรงกลางการเอาแสงเข้าอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยู่ในบ้านจริงๆนะบ้านมันต่างกันอยู่คอนโดเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมเช้ากับวันเย็นในบ้านเนี่ยเช้านั่งตรงนี้มันจะเป็นมูดหนึ่งเย็นมูดหนึ่งนะครับบ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราเปิดเนี่ยทางทิศเหนือที่ตะวันตกฉะนั้นเราฝั่งเนี่ยมันก็จะแบบทั้งวันค่อนข้างดีครับทีนี้ถ้าพูดถึงภาษาภายนอกของตัวอาคารครับก็จะเห็นว่าพี่จุนนอกจากมีเรื่องของสีขาวสีดำแล้วมันจะมีการใช้เหล็กฉีกในส่วนภาษาใช่ที่แรกเราไม่มีนะฮะวันนี้ไม่มีแต่ทำมาเนี่ยเจ้าของแบบคือเขากลัวเรื่องความเป็นส่วนตัวพี่ก็คุยว่าถ้าอยู่ในบ้านแล้วเราถอดเสื้อเดินไม่ได้มันก็ไม่ใช่ป่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยมันปลอดภัยหน่อยแล้วก็มันก็ดูแลน้อยดูแลไม่ยากเป็นอลูมิเนียมเมชนะฮะแล้วก็ไอตัวเมชกับตัวอาคารเนี่ยมันเกิดแองเกิลที่ไม่ขนานกันนิดนึงมันทำให้แมสอาคารดูไม่เลี่ยนมากนะครับกับบิดสติทพอร์ตเนี่ยเขาก็พอใจนะครับเหมือนน้อยเนี่ยวิธีเขาไม่ต้องการวิวเขาต้องการแสงคือเขาชอบแสงนะครับแล้วเราก็เลยเลือกปิดในด้านที่แบบคนจะเห็นทีนี้ถามพี่จูนนิดนึงครับเผื่อเป็นแนวทางให้น้องๆที่ดีไซน์ครับอย่างวิธีการในการที่จูนเลือกเอลิเมนต์ของฟาสาดเนี่ยว่าจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นเหล็กฉีกเป็นระแนงเส้นตั้งหรืออาจจะเป็นบล็อกช่องลมแบบนี้มันมีวิธีการเลือกยังไงครับผมว่าก็การใช้งานมาก่อนอยู่แล้วแต่ทีนี้มันตามมาด้วยเรื่องของการดูแลราคาแล้วก็ชอบไม่ชอบฟีลลิ่งต่างกันมากก็คือฟังก์ชันบางทีเราต้องการบังแสงเราต้องการบังเรื่องนี้แสงได้ลมมันมี3เรื่องฮะคือเวลาเราเลือกพวกอิเลเมนต์พวกนี้จะเป็นเรื่องของมุมมองแบบแรกเรื่องของแดดเรื่องของระบายอากาศ3 เรื่องนี้มันก็ตอบโจทย์เราต่างกันนะฮะโลหะมันก็อีกเรื่องนึงเป็นคอนกรีตเรื่องนึงอีกเรื่องนึงอะไรไม้ก็เรื่องนึงไม้เทียมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแต่ฟังก์ชันไม่ต่างมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกแต่ฟีลลิ่งมากกว่าแล้วก็เรื่องของคาแรคเตอร์ของบ้านอะไรเงี้ยครับซึ่งสุดท้ายก็คืออาจจะมีการทำออปชันเพื่อให้เจ้าของบ้านเลือกใช่ไหมภาพรวมด้วยสังเกตว่าพอข้างในเนี่ยถ้าแบบเข้ามาข้างในจะเห็นว่ามันจะมีเรื่องบางอย่างมาโผล่อีกทีบันไดอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามทำงานกับกระเป๋าให้มันเป็นภาษาเดียวกันอย่างนั้นนะครับโอเคฮะเดี๋ยวให้พี่จุนพูดถึงพื้นที่ในส่วนนี้นิดนึงครับก็คือ
อย่างที่เมื่อกี้พี่จุนมีการเล่าว่าพอเราเข้าจากตัวการาจเนี่ยจริงๆฝ้าเพดานจะค่อนข้างกดเตี้ย ใช่ครับ แล้วก็เป็นพื้นที่แบบโซนมืดๆหน่อย มืดๆใช่เพราะว่าเราไม่ได้โชว์อะไร ครับ นะครับแล้วก็จอดรถอย่างเดียวเข้ามาปุ๊บเป็นเก็บของการาจเลี้ยวขวาไปเนี่ยคือถ้าเวลามีคนมาเซอร์วิสก็เลี้ยวขวาได้เลยไม่ต้องเข้าบ้านไปสระไปอะไรก็ไม่ต้องเดินเข้าบ้านไปเดินได้รอบเจ้าของบ้านก็เดินเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นโซนแบบถอดรองเท้าก่อนอะไรเงี้ยเข้ามาปุ๊บอย่างเนี้ยผมชอบตรงนี้ที่มันเป็น welcome space มันเห็นแสงเห็นต้นไม้เฮ้ยมีความเป็นล็อบบี้เล็กๆธรรมชาติก่อนตอนคืนก็เปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยเปิดไฟนี้มันก็สว่างในบ้านโอเคครับงั้นก็เดี๋ยวให้พี่จุนกับปอพาไปดูด้านในต่อนะได้เลยครับ ไปครับเชิญครับนั่งตัวนี้แล้วกันนั่งนี่แหละครับมันเป็นฟังก์ชันที่ให้มันเกิดอย่างนี้จริงๆนั่งได้เนี่ยดีไซน์มาให้นั่งได้แบบนี้คือเจ้าของก็บอกว่ามาเวลาเพื่อนอะไรมาเขาก็นั่งอย่างเงี้ยคุยครับมันเป็นฟังก์ชันที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างนี้ครับพอเราเข้ามาตรงหน้าบ้านแล้วพี่แก๊ปแล้วถ้าเกิดฝั่งซ้ายของเราถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าบ้านใช่ไหมครับฝั่งซ้ายทั้งหมดจะเป็นฝั่งของห้องนอนเกสทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้มันเปรียบเสมือนเป็นสี่แยกของกลางบ้านพอดีถ้าเราเลี้ยวซ้ายออกไปข้างนอกก็จะกลายเป็นสวนที่เป็นสวนขนาดเล็กก่อนเก็บโซนเซอร์วิสทั้งน้ำดีน้ำเสียทั้งหมดอยู่ตรงนี้ทั้งหมดพอถัดมาเลยมาจนจุดปลายของบ้านฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนห้องครัวหนักพองานปัดเนี่ยมันเกิดอาการสปริตตัวก้อนแมสอาคารใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดแพลตฟอร์มขึ้นมาโดยอัตโนมัติเช่นห้องครัวไทยกับห้องทานข้าวมันคือแพลตฟอร์มเดียวกันนั่นคือมันไหลต่อเนื่องกันอาหารถึงอาหารแต่ว่าพอเราเดินเข้ามาเนี่ยคิดว่าหลายๆคนเองตอนแรกก็น่าต้องคิดว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนของ living ก็มีโซฟาทีวีอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆกับการว่าฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็น living หลักไม่เป็นไม่พอครับทีแรกฟังก์ชันแรกมันเป็น library ก่อนเลยครับก็เป็นหนังสือเยอะพอไปการปรับแบบก็อยากให้มันรู้สึกว่ามันดูแบบสบายๆแบบยืดหยุ่นอนาคตอาจจะเป็นแบบเป็นมุมหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ค่อยแจกเป็นที่บอกฮะฟังก์ชันมันคือตรงกลางเนาะแล้วมันก็พอโยนกล่องเข้าไปมันก็จะเกาะไอ้ตรงนี้นะฮะรอบบ้านเป็นตัวจ่ายแจกออกซ้ายขวาใช่อันนี้เวลาตะโกนอะไรก็ยินทั้งบ้านชอบหรือเวลาเรียกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยพี่จูนก็ดีไซน์มาให้มันมีความสูงมากๆเลยครับอันนี้ถ้าสูงจากพื้นถึงฝ้าประมาณเท่าไหร่ผมว่าต้องมีประมาณสัก6 เมตรกว่า7 เมตรประมาณ7 เมตรครับสูงเนี่ยคือการเอาแสงเข้าด้านนี้ฮะไม่พอเนี่ยสว่างเนาะแล้วก็แกอยากได้ดับเบิลสเปซแต่ถ้าดับเบิลสเปซหมดก็เปิดแอร์จริงครับคืออันนี้จริงไม่ค่อยได้เปิดแอร์หรอกยังไม่มีเกสอะไรนะบอกว่าใช้จริงก็จะใช้ห้องลิฟวิ่งอยู่ข้างในก็เลยเขาว่าโอเคด้วยครับเท่ากับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเป็นcommon area เดี๋ยวเป็น multi purpose ที่มันจะมีแขกมีงานนั่งกินข้าวเดินไปเดินมาได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เราจะเริ่มเห็นการเล่นระดับที่พี่จุนมีการเนี่ยเราได้เห็นตรงนี้มันก็ค่อยถ่ายมาตรงนี้ก็จะถ่ายเข้าไปห้องไปเซอร์วิสได้ถ่ายไปห้องกินข้าวนะครับตรงนี้อะไรเงี้ยก็จะห้องกินข้าวก็จะเท่ากับตัวเด็กแต่อันนี้ก็จะเตี้ยหน่อยฉะนั้นเวลาเดินก็จะมีขึ้นลงค่อยๆถ่ายบันไดก็เป็นตัวชุดบันไดไม่งั้นบันไดขึ้นไปจะสูงมากครับซึ่งแนวคิดในการเล่นระดับเนี่ยครับมันมาจากการที่เหมือนพี่จุนมองในเชิงของแมสภายนอกด้วยหรือเปล่าใช่ฮะจริงๆเป็นเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเนี่ยครับคือเราไม่อยากให้แต่ละก้อนมันดูเป็นกล่องแฟลตนะฮะเหมือนกับไปยืดคือมันเป็นเรื่องของพื้นกับฝ้าเนาะพื้นเราปรับฝ้าจะกดอย่างนี้ได้ฉะนั้นบางทีเราไม่ได้มองแต่แปลนคือเราทำงานกับเขาจะมองเรื่องของ interior section ด้วยนะฮะว่าตรงนี้อยากให้มันเท่าไหร่ฟื้นเสร็จมาแล้วฝ้าไม่ต้องเซตตามขนาดแต่กดก็ได้ฉะนั้นเวลาเราเดินแต่สเปซมันก็จะมีความบุบว่าผมว่ามันทำให้บ้านดูมีมิติเพิ่มขึ้นบุบว่าทีนี้ในแง่ของการตกแต่งอินทีเรียครับโทนสีอย่างวัสดุที่เราเห็นเป็นหินขัดนะครับผมมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับจริงๆตอนแรกพอทำงานกับพี่จุนแล้วครับก็คุยกับทางพี่จุนว่าโอเคภายนอกมันจะมีการใช้แมททีเรียลแบบนี้นะข้างบนก้อนข้างบน 70% เป็นสีขาวก้อนล่างเป็นสีเข้มผมก็เอาไอเนี้ยมาใช้ดื้อ
เลยในสเปซ ดึงเข้ามา โดยดึงเข้ามาให้ช่วงล่างของบ้านทั้งหมดเปรียบเสมือนภายนอกของบ้านที่เป็นชั้นล่าง อ๋อ ให้เป็นสีเข้มแต่ ครับ ครึ่งหนึ่งข้างบนเนี่ยเป็นสีอ่อนทั้งหมด พอเวลาเข้ามาบ้านแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่านอกกับในมันมีภาษาที่มันไหลกันเข้ามาเป็นเรื่อง ก็เป็นการทรานสเกลนะให้เข้ม ครับ ตัดข้างบนขาวจะดูลอยๆหน่อย ใช่ใช่ แล้วก็มีสีเขียวแล้วเข็บมาช่วยฟูๆระหว่างไอ้ก้อนดำก้อนขาวอะไรเงี้ย จริงๆพอเรามองภายนอกบ้านมันก็จะมี3สีแล้วพี่จุนเนาะ อืม เขียวขาวเข้ม เข้ม ในบ้านก็จะเขียวขาวเข้ม เข้มอ่า เหมือนกันแต่อาจจะมีอิเลเมนต์ไม้เข้ามาให้มันพอเป็น ซอ อิ ฟ นทีเรียแล้ว เป็นดีเทล ครับผม ครับแล้วในส่วนของโถงบันไดเอง ครับพี่ เห็นว่าเปาก็มีการเอามาจากตัวฟาสาด อ๋ ด้วยหรือเป อ ล่า บันไดเนี่ยด้วยความที่เป็นอยู่กลางบ้าน พอเราเข้ามาเราจะเจอขอบอย่างที่1ใช่ไหมฮะ ครับ อย่างที่2สุดปลายทางเราคือบันได ครับ บันไดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสครับเจอร์ชิ้นหนึ่งเวลาคนเขามองจากข้างล่างฮะสิ่งที่เรามองเห็นก็คือใต้บันไดฉะนั้นใต้บันไดเนี่ยเราก็คงไม่ได้อยากไปเอาอะไรมาปิดมากก็เลยใช้สตรัคเจอร์ที่เราแบบบรรจงนะพี่เนาะแบบปราณีตในการหาจังหวะริทึมของเส้นเหล็กอะไรเงี้ยมัน คือ โชว์ได้ ออกแบบมาไม่กี่โปรเจกต์เราไม่ค่อยโชว์ท้องบันไดผมบอกเปาอันเนี้ยคือทุกทีเราจะโชว์ลูกตั้งลูกนอนกันตกผมอยากโชว์ท้องบันไดผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจดี ครับ เวลาเดินขึ้นลงรู้สึกว่ามันก็แบบมันเป็นเหมือนสเกลเจอร์กลางบ้าน ครับ เดินลงมาสนุกดี ท้องบันไดไม่จำเป็นจะต้องเป็นห้องเก็บของเสมอไป ใช่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปิด นี่ เสมอ นะ ไป เหตุผลที่เราดันในแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมามันทำให้ท้องบันไดสูงมันเลยก็ไปใช้ฟังก์ชันใต้ถ้าเราเริ่มจากศูนย์เนี่ยมันจะไปซ่อน ครับ จริง ระยะบันได ครั มัน บ จะถ่ายออกไปไกล อันนี้มันคือลูกนอนอันหนึงเลย ลูกน้อยใช่ 4-5 ขั้น บันไดเล็ก หนักๆหน่อย หนักหน่อย คือส่วนใหญ่ออฟฟิศเราจะชอบแบบว่าของหนักๆเจอกับของเบาๆชนกันหนาๆเจอกับบางๆสังเกตในดีเทลอะฮะ ครับ อะไรอย่างเงี้ยเข้มๆเจอกับอ่อนๆจะมีความคอนทราสต์ คัน นิด ถาดกัน ๆใช่ ครับก็ถือว่าเป็น จะเป็นความชอบส่วนตัว น่าสนใจนะครับ ใช่ครับ ครับทีนี้อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการดีไซน์แปลนถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหลังอื่นๆทุกวันนี้เรามักจะเห็นการเอาฟังก์ชันรวมๆแบบนั่งเล่นกินข้าวอยู่ด้วยกัน หมด เล เลย ย แต่บ้านเนี้ยส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจคือ อย่างที่พี่จุนบอกคือมันมีการแยกห้อง ใช่ แล้วแต่ละห้องเองก็จะมี Pocket Garden ครับ แยกส่วนตัว ครับ ด้วย เดี๋ยวจะเริ่มจากให้พี่จุนพาไปดูห้องแรกก่อนเลย ได้เลยครับ ครับ ห้องที่ใช้ ครับ หลัก ครับเป็น ไป living room ได้ครับ เอานะ เชิญครับ วันนี้พี่จุนกับเปาก็พามาในพื้นที่ส่วนแรกนะครับ ครับ เป็นส่วน living ซึ่งก็จะเป็นก้อนที่อยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน เดี๋ยวให้เล่าถึงวิวด้านหลังนิดนึงครับ เพื่อยืนยันกับเรื่องตำแหน่งให้คนรู้นิดนึงนะครับตัวนี้คือเป็นส่วนที่อยู่หน้าบ้านเลย ใช่ส่วนนี้ก็คือส่วน living ที่บอกพอมาแต่ละส่วนนะครับแกปสังเกตว่าแต่ละห้องของพี่เนี่ยมันเหมือนกับว่าในมุมเนี่ยมันจะพยายามให้มันเกิดส่วน2มุม อืม กระจก2ด้านสังเกตทุกห้องพี่ว่าไม่มีกระจก2ด้าน อ่า เพื่อปิดสัมพันธ์อย่างเรื่องออกไปนี่ก็เป็นสระ ด้านหลังนี่คือเป็นสระว่าย แล้ว น้ำ ก็ นะครับ กว้าเนี่ยไม่ให้ฟังก์ชันด้านหลังคือกินข้าวก็ไม่ให้ติดกันให้ไม่มีอะไรเข้ามา ครับ นะครับมาช่วยเรื่องเสียง ครับ นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคือเมนสวนเลย ครับ คือบางทีสวนเนี่ยเราไม่ได้ออกไปแต่เราเห็นเราก็รู้สึกว่าเราได้ใช้แล้ว อืม แล้วก็วิธีการคือพอเรายกฟังก์ชันขึ้นมาปุ๊บสวนเนี่ยมันก็ไม่ต้องแฟลตพื้นหญ้าเป็นสโลปขึ้นมามันก็ทำให้รู้สึกมันก็เป็นดูนหน่อยๆเหมือนกับว่าเรานั่งอยู่บนดูนแต่เราพอเข้าไปในสังเกตในห้องนี้จริงๆอ่ะวิธีการคือพี่ก็กด ลงมาด้วย จริงๆไม่ได้กดหรอกฮะเราปั้นให้พวกแพลตฟอร์มมันขึ้นมา นั่งรู้สึกว่าเราไอ้ perception มุมมองออกไปในสวนมันก็ไม่ได้แบบมองลงมาอย่างเดียวมันก็ใกล้สายตา จริงๆเป็นมุมมองที่น่าสนใจนะที่เวลาเรามองไปแล้วก็เหมือนเห็นเป็นระดับเดียวกับหญ้า มัน ไม้นะ ฟูขึ้นมาผมว่ามันอย่างเงี้ยก็จะเห็นเป็นแบบหญ้าขึ้นมาพี่ว่ามันน่ารักดี ครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องกินข้าว ก็อย่างที่แกเคยถามว่าฟังก์ชันพี่จูนคิดยังไง คือผมรู้สึกว่าคนเราอยู่ในบ้านอ่ะมันมีช่วงเวลาที่เราอยากอยู่ด้วยกันหลายครั้งหลายเวลาส่วนตัววันนี้ทำงานเราจะทำห้องกินข้าวอยู่ ครับ อีกคนหนึงดูทีวีที่นี่ แต่ก็จะมี eye contact กัน อ่า กวักมือเรียกกินข้าวนู่นแต่ผมรู้สึกว่าเนี่ย ครับ อันเนี้ยมันคือบ้านวันที่เราอยากดูนี่คนเดียวดูบอลคนนึงไม่อยากดูก็สามารถเลือกตามมุมบ้านได้ผมว่าอันเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นบ้านจริง จริงครับผมก็ยังรู้สึกว่าพอเข้ามาเนี่ยการที่มันไม่ได้เป็นเหมือนบ้านหลายๆหลัง ครับ มันทำให้เรารู้สึกว่า
จริงๆมันก็มีความเป็นส่วนตัวที่นะที่ดีนะบางทีแก๊ปอย่างมันเงียบใช่ครับใช่ป่ะไม่ยุ่งกับใครบางทีแบบไม่ใช่แขกเราจะนอนตรงนี้แขกคนอื่นมาก็คุยตรงนู้นเสียงก็ไม่ตีกันครับเรามีออปชันในการเลือกได้ครับแต่สิ่งที่ดีคือพี่จูนคิดไปแล้วว่ามันจะต้องมองเห็นกันซึ่งนี้สำคัญมากๆสำคัญมากคือไม่อยากให้แบบต้องกดมือถือเรียกกินข้าวส่วนอิตาเลียนเนี่ยปาก็จะพยายามหาคาแรคเตอร์อย่างเช่นเนี่ยชั้นที่มันบางที่สุดหรืออะไรอิเลเมนต์ที่เอามาจากข้างนอกมาใช้เนี่ยปาว่าเป็นคนจัดการครับหลายอย่างพวกเฟอร์ลอยที่เห็นผมว่าเกินครึ่งเจ้าของบ้านเลือกเองพี่แกคนละคนที่พี่จูนนั่งหรือว่าของพร็อพต่างๆที่เจ้าของบ้านใช้จริงครับครับมันก็จะมีการผสานแบบบางทีผสมไม้เข้ามาหน่อยไม่งั้นก็อาจจะเป็นโทนเข้มๆทึมๆไปหมดไม่มีทั้งคราฟงานเป็นหินมีโลหะมีไม้อะไรเงี้ยก็คือพยายามเหมือนเราชอบอะไรที่ผสมชนกันมิกกันหน่อยอะไรเงี้ยครับอย่างพื้นที่ตรงนี้เองก็พยายามจะผลักฝ้าให้สูงขึ้นไปหน่อยแล้วก็เฟรมที่เลือกมาก็จะเป็นเฟรมหน้าต่างแบบสูงเลยนะใช่พอเรานั่งนะหน้าต่างมันจะพอดีกับเราอะไรเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยรู้สึกเรานั่งพิงริมหน้าต่างครับก็เห็นต้นไม้เนี่ยเป็นมุมที่พี่ชอบนะครับจากที่จุนบอกว่าเราเหมือนนั่งในหลุมใช่ไหมพี่แต่จริงๆแล้วระดับพื้นตรงนี้กับพื้นข้างนอกเท่ากันแต่มันมีพวกคานโครงสร้างพวกนี้เป็นกรอบขึ้นมาคือตอนแรกที่นี่ครับเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นคนที่ชอบนั่งโซฟาลึกที่เรานั่งอยู่พี่กึ่งนั่งกึ่งนอนใช่ป่ะแล้วขามันก็จะลอยนั่งเอาขาลอยก็คิดไปขึ้นมาแล้วก็มาดูแบบโครงสร้างกันว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีโครงสร้างขึ้นมานะเราใช้ประโยชน์จากมันได้ก็ใส่เบาะเลยวางเบาะใส่เบาะแล้วก็อย่างพวกไลติ้งครับพี่แกว่าด้วยความที่พอฝ้าสูงนะเราก็พยายามใช้ดาวไลท์น้อยๆนะครับหรือว่าไฟที่แบบเซอร์วิสง่ายๆนะครับเจ้าของบ้านต้องเซอร์วิสไฟเองก็จะได้ไม่ต้องลำบากมากหรือว่าบางทีอยากอยู่ในห้องลิฟวิ่งใช่ไหมฮะเราไม่ต้องการเปิดไฟหมดเราอาจจะเคยเห็นว่าเปิดต้องสว่างห้องไม่จำเป็นเราอาจจะสลัวต้องการดูหนังเปิดไฟแค่เป็นที่เป็นไฟซ่อนอย่างเดียวไฟที่พื้นเดินได้อะไรสร้างแอมเบียนบางทีต้นไม้ที่พี่จุดวางไว้ข้างนอกเรามีไฟโกลขึ้นมาตอนกลางคืนมันก็จะสร้างไฟบรรยากาศข้างนอกเข้ามาในบ้านได้อย่างทริปนี้ที่พี่จุนบอกมันรู้สึกว่าถ้าจำได้นี่จะเป็นตอนออกแล้วอ้อมครับตกครับด้านด้านหลังครับก็คือพอช่วงบ่ายก็คือจะนั่งห้องนี้ได้สบายได้เลยได้ทั้งบ่ายเลยก็ว่ายน้ำช่วงเย็นได้ครับอันนี้ก็ตั้งใจดีไซน์สระว่ายน้ำให้เป็นสระแบบยาวๆว่ายจริงจังเลยจริงจังได้ครับเขาว่ายจริงจังเลยเจ้าของโอเคครับงั้นเดี๋ยวจากตรงนี้ให้พี่จูนกับเปาพาไปดูในส่วนของห้องรับประทานอาหารได้เลยครับเชิญครับเชิญครับอันนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวนะครับกินข้าวครับไดนิ่งเมื่อกี้เราขึ้นมาก็จะมีการเปลี่ยนระดับนะครับนิดนึงคือมันเป็น pantry ฮะก็คือพฤติกรรมของเจ้าของบ้านแกก็แบบว่าก็มีเวลาไม่ได้ปรับปรุงอาหารแบบฮาร์ดคอร์ไม่ดูเป็นไดนิ่งมากจะดูเป็นมัลติหน่อยๆนะครับทำงานก็ได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับในส่วนของการเชื่อมโยงกับพื้นที่สีเขียวครับอย่างที่พี่จุนบอกคือจะพยายามให้มี2ฝั่งใช่ไหม2ฝั่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเห็นตรงที่มันเชื่อมตรงกลางระหว่าง living ด้วยแล้วก็ข้างหลังก็ยังมองไปเห็นส่วนหลังบ้านใช่ระบายอากาศคือจริงๆอันเนี้ยมันเป็นทั้งส่วนและเป็นที่รับน้ำของหลังคาด้วยนะคือระน้ำมาไว้ข้างล่างนี่แหละมันก็ผ่านส่วนแล้วตรวจเป็นไหนว่าน้ำหลังคา2ชิ้นมาเจอกันแล้วก็ทำเป็น power ไปเลยก็ดีครับจริงๆเห็นว่าอย่างบ้านนี้ก็มีการคิดพื้นที่ว่างรอบบ้านเผื่อไว้สำหรับสวนไว้ให้เลยนะสวนเลยแล้วก็เซอร์วิสไม่ต้องผ่านอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ในส่วนของดีเทลของอินเทอร์เนียเปามีอยากแชร์ตรงไหนบ้างไหมฮะก็ด้วยความที่ห้องนี้เป็นมัลติฟังก์ชันอะไรที่แบบว่าต้องใกล้สัมผัสของเจ้าของบ้านเช่นแบบการนั่งการทัชชิ่งแขนพวกนี้มันจะไม่เย็นแขนนะครับเวลาถ้าเกิดเจ้าของบ้านต้องเล่นโน้ตบุ๊กต้องมีเมาส์มันก็ใช้งานได้ได้อย่างดีเทลที่เราเห็นอย่างพวกตามขอบพื้นเงี้ยพวกบัวพื้นพวกอะไรเงี้ยก็พยายามใช้แมททีเรียลเดียวกันไหลจากพื้นขึ้นมาตั้งขึ้นนะครับเพื่อให้มันดูคลีนที่สุดแล้วก็ดูแลง่ายครับเห็นเมื่อกี้เปากับพี่จุนก็บอกว่ามันจะมีดีเทลในส่วนของเหล็กด้วยใช่ไหมฮะนี่ฮะผู้รับเหมาร้องกรี๊ดเลยฮะไอ้อย่างเงี้ยฮะบางทีดูเหมือนไม่มีอะไรฮะแต่เปาทำยากครับทำไม่ยากเราทำเรื่องยากแต่มันก็ช่วยได้หลายเรื่องครับมีเป็นดีเทลบ้างจริงๆอันนี้จุดประสงค์คือตอนแรกเนี่ยคือด้วยความที่แบบถ้าเกิดเราทำงานก่อสร้างเราก็จะพอเข้าใจว่างานปูนชนกับงานวงกบไม้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะแบบ
กริปแน่นอนเพราะว่าฝีมือช่างคนละสายกันคราวนี้ในหน้าที่เราเนี่ยทำยังไงให้รู้สึกว่าวงกบไม้กับตัวผนังปูนเนี่ยพอเวลามันต่อกันแล้วเนี่ยมันดูคมเรียบร้อยแล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่แบบเป็นใกล้สายตาของเจ้าของบ้านก็พยายามหาดีเทลมาเก็บก็คือเอางานเหล็กมาปิดให้มันให้เรียบร้อยจริงเลยแล้วโผล่มานิดเดียวเองกี่มิลเซนติเมตรนิดเดียวโอ้โหทั่วไปเราก็จะชักล่องแล้วพี่เนาะก็จะเว้นร่องหน้าเว้นร่องไว้มองหน้าคุณหมอกำมัดคุณมาทำยังไงไหมเอาจริงนะเจ้าของก็เอาด้วยโอ้เอาด้วยยอดเลยโชคดีที่เจ้าของบ้านก็แบบก็ค่อนข้างใจถึงงานแล้วก็แบบวิลลี่เนาะครับซึ่งเป็นดีเทลกับทุกบานในบ้านเลยไหมฮะทุกบานครับก่อนคุณหมอเลยกำหมัดไงกำหมัดตอนแรกเจ้าของบ้านก็อาจจะยังไม่เห็นภาพก็เลยขอให้คุณหมอทำม็อกอัพ1 บานก่อนชอบเลยทำตัวอย่างก่อน1 บานครับแล้วก็ชอบเลยคุณหมอกำหมัด2 หมัดเลยทีนี้อย่างพวกแบบฟิตติ้งต่างๆที่พี่แก๊ปพี่จูนเห็นก็เช่นมือจับเราก็พยายามให้มันล้อไปกับธีมของบ้านนะครับบ้านพับประตูอะไรเงี้ยมันจะไม่ให้แบบมันโดดมากนะครับสีไม้ทั้งหมดที่เป็นพวกสีเฟอร์นิเจอร์สีวงกบสีประตูเนี่ยทุกอย่างมันจะรีเลทกันคอมบิเนชันกันครับแล้วก็ตรงนี้ผมก็เป็นความชอบของผมด้วยที่รู้สึกว่ามันมีพื้นที่สีเขียวมีต้นไม้ที่พี่จุนบอกแล้วก็อันนี้ก็ตั้งใจเลือกให้เป็นเหมือนกระจกเข้ามุมเคลียร์ไม่มีเฟรมอะไรด้วยเลยนะใช่ครับมันก็พยายามให้1 ห้องมี2 ด้านที่เป็นคือที่มันคอนเนคกับภายนอกแดดแดดมันทีมรีเฟกน้ำเข้ามาผมว่ามันน่ารักดีคือบ้านที่มีน้ำมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันดูไม่แห้งครับเดี๋ยวตอนนี้จะให้พี่จุนกับเปาพาไปชั้น2นะครับซึ่งถ้าออกตัวนี้ก็คือจะได้เลยบันไดเลยบันไดก็คือเจอตรงกลางที่พี่เป็นหอก็พาขึ้นไปชั้น2มันจะเป็นส่วนที่เป็น private หน่อยครับผมเชิญครับเชิญครับไปได้เลยครับพี่จุนกับเปาก็พาขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับแต่พอเราขึ้นมานะก็จะเห็นว่าในส่วนที่มันเป็นชั้น2เองเนี่ยมันก็จะมีระดับที่ขึ้นไปอีกนะฮะใช่ให้พี่จุนเล่าถึงการดีไซน์ทั้งสเปซก็เหมือนคอนเซ็ปต์ข้างล่างพอดันขึ้นมาปุ๊บก็คือว่าพอขึ้นมาปุ๊บทางซ้ายเราจะไปส่วนที่เป็น private ละห้องนอนแบบ master bedroom อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะมาเป็นส่วนที่แบบเป็น common area ของเขานะครับเป็นอนาคตเผื่อห้องสเปร์ไว้ระดับแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันค่อยๆถ่ายขึ้นมาเรื่อยๆเราทำวอลลุ่มมันสูงอ่ะเราก็เล่นระดับกับไอตัวความสูงของฝ้านะครับอันนี้จะเป็นห้องเก็บของอะไรเงี้ยครับใช่คอนเซ็ปต์ใกล้ๆข้างล่างแต่ฟีลลิ่งของชั้น2มันก็คือเนี่ยเราเดินบนพื้นไม้มันก็จะซอฟต์ลงซอฟต์ข้างล่างครับอย่างส่วนนี้ก็คือมันเป็นเหมือนมุมทำงานนี้ใช่ฮะเล่นฮ็อบบี้อะไรเงี้ยนะครับเป็นเสมือนมุมสงบครับพี่แก๊ปของเขาอะครับนั่งเล่นของเขาแล้วก็จริงที่แรกมันจะเป็นไลบรารีนะครับแต่ทีเนี้ยเขาก็ไม่อยากให้มันดูเป็นทางการมากก็จะดูให้เป็นมุมคอร์เนอร์ของเขามุมแบบฮ็อบบี้อะไรอย่างเงี้ยของเขาครับอย่างตรงนี้เองก็เจาะช่องแสงแบบเป็นเฟรมใหญ่ๆมากใช่แล้วก็จะเห็นต้นไม้ด้านหลังต้นไม้ต้นนี้คือต้นที่เราเห็นข้างล่างพี่แก๊ปจริงๆต้นเดียวกันพอเวลาเรามองจากบันไดเข้ามาเนี่ยมันจะต้นไม้มันจะชะลูดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนเราอยู่ข้างบนเราเห็นใบไม้ข้างล่างเราเห็นลำต้นเหมือนแบ่งบนล่างแบ่งกันดูฮะโคนต้นไม้กับยอดต้นไม้ใช่ฝั่งนู้นก็มีนะเห็นไหมฝั่งนู้นก็มีใช่ต้นที่อยู่ตรงขอดกลางบ้านมันก็ไปโตอยู่ข้างบนครับในส่วนของช่องเปิดก็จะมีบางส่วนที่ก็เป็นเหมือนบานเกล็ดที่เปิดได้ต้องวันระบายอากาศได้ใช่ครับใช่ถ้าเดินไปข้างหน้าเราจะเห็นมาเป็นส่วนห้องนอนละเป็น master bedroom โอเคครับที่เขาใช้ประจำพี่จูนกับเปาพาไปดู master bedroom ได้เลยครับชั้น2มันจะซอฟๆหน่อยครับเชิญครับสู่ห้องนอนเจ้าของบ้านไว้นอนจริงๆเลยเปิดไว้โอเคจริงๆ Master Bedroom เมื่อกี้พอเราเข้ามามันจะไม่ได้เจอพื้นที่ส่วนพักผ่อนที่เป็นเตียงเลยใช่ไหมครับคือพอเราเดินเข้ามามันก็จะเหมือนมีประตู3บานใช่ไหมครับใช่เป็น3แยกเป็น3แยกทางซ้ายก็คือเป็นห้องนอนตรงเข้าไปคือเป็น walk-in closet ห้องน้ำครับมันจะมีบานที่เราเห็นชัดๆเลยว่ามันเปิดได้เนี่ยคือจะเป็นบานตรงห้องน้ำครับแต่ว่าตรงข้างหน้าที่เราเห็นเป็นกระจกเนี่ยอันนี้บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่ามันผลักเข้าไปได้ใช่ครับหรือแม้กระทั่งด้านซ้ายมือที่เป็นบานนี้ที่เป็นเข้ามาสู่ห้องนอนเนี่ยก็จะกลืนกับผนังเลยครับนี่ครับอันนี้คือเป็นความตั้งใจเหมือนกันนะที่อยากจะให้ตรงนี้มันมีความซ่อนตัวหน่อยๆครับ
ครับอันนี้คือด้วยการที่พอเวลาเจ้าของบ้านเขาเข้ามาในโซนที่เป็นส่วนตัวพี่แก๊ปแล้วก็ด้วยการที่เรามากั้นสเปซให้มันprivateมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดประตูที่ทางเข้าใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเราเอาภาษาประตูที่เราใช้ห้องอื่นเนี่ยมากระจุกอยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยมันจะกลายเป็นประตูเต็มไปหมดเลยงั้นทำยังไงดีมหกรรมประตูวันนี้เราทำยังไงดีให้รู้สึกว่าการใช้งานประตูเนี่ยก็เป็นแค่ช่องทางเข้านะครับก็หาวิธีใช้ material ที่มันค่อนข้างกลืนกับผนังถ้าเกิดเราอยู่นอกห้องนอนมาสเตอร์พอเวลามันปิดเนี่ยมันก็จะเป็นเสมือนผนังเบาทั้งแถบนะครับกั้นได้บานที่2ที่เราเข้า walk in อันเนี้ยถ้าสมมติว่าเราแต่งตัวใช่ไหมฮะเดินจากภายนอกห้องเราแต่งทั้งตัวได้แต่ถ้าเกิดประตู walk in มันเปิดค้างไว้เจ้าของบ้านก็ไปยืนในห้อง walk in แล้วก็ส่องแต่งตัวได้อีกคือส่องได้ทั้ง2ด้านดีส่วนประตูห้องน้ำก็ตรงไปตรงมานะครับเหมือนบ้านอื่นในบ้านก็เอาภาษาเดียวกันมาใช้ใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของเจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้ดูทีวีก็ในห้องเราไม่มีทีวีนะครับก็จะเป็นแค่จำนวนของที่ลูกค้ามีของเท่าที่ใช้ครับก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ข้างล่างมากกว่าเป็นหลักนะครับแล้วก็มันจะมีส่วนของระเบียงที่สามารถเดินได้โดยรอบเลยไหมฮะได้ครับเดินจากก่อนทางห้องนอนนะครับจะมีประตูอยู่ออกไปใช่เพราะหลังคาเราสามารถมีเซอร์วิสได้เก็บใบไม้อะไรเงี้ยแล้วก็มีไฟบันไดขึ้นไปสวิตช์หลังคาด้านบนได้เจ้าของบ้านต้องการดูแลบ้านเองครับสกีด้านหน้าเนี่ยบางทีเขาก็ต้องการแบบความเป็นส่วนตัวนะครับคนมองขึ้นมาก็คือไม่เห็นเพราะว่าเมชมันองศามันอีกแบบหนึ่งแต่พอมองไปเราเห็นภายนอกอยู่ครับได้ทั้งฟังก์ชันเรื่องความปลอดภัยด้วยเรื่องการเป็นสกรีนเชดกรองสายตาด้วยอะไรเงี้ยครับโอเคเห็นเปาบอกว่าตรงนี้มีส่วนที่ทำยากมากชั้นวางทีวีตรงนี้ใช่ไหมข้างๆถัดจากผนังอันนี้ไปมันคือห้อง walk-in closet ถูกไหมฮะดั้งเดิมมันจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมเต็มแล้วด้วยความที่พอเรารับบรีฟมาจากลูกค้าเนี่ยไลฟ์สไตล์ต่างกันไลฟ์สไตล์ทำงานคนละเวลาใช่ไหมฮะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำเนี่ยถ้าเกิดเราสร้างเป็นผนังเกาะอีกขึ้นมามันจะค่อนข้างลำบากแล้วก็อาจจะไปกระทบโครงสร้างอะไรเงี้ยฮะก็คิดว่าอย่างนั้นทำเป็นงานแห้งดีกว่าแล้วก็ทำยังไงให้ชั้นวางของที่มันอยู่ในห้องมาสเตอร์เนี่ยให้มันดูบางที่สุดนะครับก็เป็นโครงสร้างเบาทั้งหมดที่เราเคาะไปมันก็คือผนังเบาแต่ในเนี้ยด้วยความที่เหล็กตัวนี้มันหนักมากมันยาวประมาณ 4-5 เมตรนะฮะแล้วก็หนักน่าจะราวๆ100 โลฉะนั้นไอ้เนี้ยอนาคตอยู่ไปเจ้าของบ้านต้องไม่ล่วงใส่ลูกค้าแน่นอนต้องหาดีเทลหาเทคนิคในการพ่วงเข้าผนังต้องการให้มันบางด้วยอย่างน้อยขึ้นไปนั่งได้นะครับตอนนี้นั่งได้ด้วยเทสแล้วได้ครับแล้ววิธีการคือยังไงครับเหมือนเราก็ต้องทำโครงเหล็กไว้อยู่ข้างในมันจะมีโครงสร้างเหล็กอยู่ในผนังอันนี้ครับแล้วก็ทำเป็นกระดูกรับยื่นมากับรับกับตัวเหล็กตัวนี้แล้วพอเวลามันเชื่อมเนี่ยมันก็จะค่อนข้างนิ่งครับให้พูดถึงส่วนห้องน้ำนิดนึงได้ไหมครับในห้องน้ำเนี่ยครับอันนี้ด้วยการใช้งานเนี่ยโดยปกติก็จะเป็นซิงค์ที่ซันเทอร์นะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็เจ้าของบ้านสามารถใช้พร้อมกันได้ขั้นหนึ่งอาบน้ำอยู่ก็จะมีกระจกกั้นนะครับขั้นหนึ่งเข้าส้วมก็จะใช้งานได้โดยที่แบบไม่กวนกันนะครับก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยครับห้องน้ำใหญ่ห้องน้ำค่อนข้างกว้างนะครับจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยากให้พี่จูนกับเปาแชร์มุมมองหลังจากที่ได้สร้างบ้านหลังนี้ผมว่ามันแบ่งเป็น2สเตจนะครับแกสเตจช่วงเจอลูกค้าแล้วก็ดีไซน์แล้วก็เหมือนฟุตบอลครึ่งแรกครึ่งหลังก็จะเป็นเรื่องของงานก่อสร้างนะฮะแล้วสุดท้ายก็วันนี้อีก3 ควอเตอร์ผมว่าช่วงแรกเนี่ยมันก็เราก็คงเสนอในสิ่งที่เราคิดว่ามันน่าสนใจสำหรับเขาสิ่งที่ผมว่าสำคัญในการทำบ้านคือต้องรู้จักเขาก่อนรู้จักเขาแกคือแบบบางทีสิ่งที่เขาต้องการนะครับสิ่งที่เขาชอบมันคนละเรื่องบางทีชอบแต่แบบไม่ใช่สิ่งที่ต้องการเลยมันก็จะเวสหรือว่าต้องการแต่ไม่มีความชอบก็ไม่ใช้มันก็จะเป็น2เรื่องที่ต้องบาลานซ์กันนะครับในการทำบ้านแล้วก็คือมันเหมือนเจอร์นี่อะฮะขำคู่กับเปานะเจอนี่เจอนั่น คือมันเดินทางมันลองไฟมากฮะเดินทางไม่เห็นทำบ้านไม่เคยต่ำกว่า3 ปีออกแบบกับก่อสร้างถ้าเราจะแบบเจอนี่ไปด้วยกันเหมือนแฟนนะฮะมันก็ต้องมีทั้งช่วงเวลาที่ดีและไม่ดีแต่สุดท้ายอ่ะผมว่าสถาปนิกหรือว่าเจ้าของบ้านผู้รับเหมาต้องมีความเชื่อมากเลยว่าสุดท้ายมันต้องดีก่อนผมว่าอันนี้มันเป็นพลังทำให้เราแบบไม่ว่าเจออะไรมันก็จะแบบไปได้คือมันแก้ปัญหาทุกวันเลยเนี่ยผมว่าอันนี้ mindset พอมางานก่อสร้างแน่นอนไม่ได้เจออย่างที่บอกเจอนั่นเจอนี่มีคาดฝันแล้วพอมันเสร็จปุ๊บมาวันนี้พี่ก็ไม่ได้มาบ้านหลังนี้นานเหมือนกันนะเป็นปีแล้วก็ชอบ
ไม่ได้ชอบเพราะว่าเราออกแบบนะแต่ชอบเพราะว่าพอเราสิ่งที่เราออกแบบแล้วเจ้าของมาอยู่เนี่ยมันก็โตไปของมันต้นไม้ของรู้สึกว่ามันดีจังที่บ้านโตไปกับเขาพี่สุวรรณนะฮะเป็นสิ่งที่แบบพี่มีความสุขและแฮปปี้กับงานที่เสร็จแล้วเขาอยู่กับมันแล้วมันก็โตไปกับเขาอะส่งต่ออันนี้ของพี่นะครับ ในมุมผมนี่ครับคือแบบที่พี่จุนบอกก็คือจุดเริ่มต้นของเจ้าของบ้านในการเลือกสถาปนิกแล้วอินทีเรียเนี่ยถ้าเจ้าของบ้านชัดเจนว่าเราต้องการอะไรการทำงานคู่ขนานกันไปตั้งแต่แรกเหมือนบอลที่พี่จุนบอกนะครึ่งแรกครึ่งหลังมันจะสมูทมากบางคนสิ่งที่เขาต้องการกับสิ่งที่เขาชอบคนละเรื่องกันตัวอย่างเช่นผมชอบบ้านที่มินิมอลมากขาวมากแต่ไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่ได้คลิปขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลบางคนก็จะส่งผลมาตามด้วยคอสเวลาต่างๆอะไรเงี้ยการทำบ้านมันเป็นงานที่สร้างจากศูนย์ไปร้อยมันไม่เหมือนกับว่าถ้าเราจะซื้อรถเราเห็นโปรดักต์ไปลองได้เราลองได้เห็นในกระดาษอะไรบ้านทำเป็นกระดาษจากกระดาษสู่ของจริงมันใช้เวลาใช้ต้นทุนในการจัดการค่อนข้างพอสมควรเวลาเป็นเรื่องสำคัญครับสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าบางอย่างเราไม่เคยทำนะครับแกก็สารภาพไม่เคยทำแต่อยากลองเจ้าของเจอนั่นเจอนี่ไปกับเราไหม คืออันเนี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนหนังแมทริกซ์อะน้ำเงินกับแดงอะจะเซฟหรือจะเสี่ยงแต่โปรเจกต์ไม่10โปรเจกต์คงไม่มีงานไหนเสี่ยงกับเราทุกงานหรอกอาจจะ3งานแบบล็อกแอโรไปกับเราแบบเอานะเลือกเม็ดแดงแล้วเม็ดแดงไปด้วยกันแต่ยังไงก็ไม่ตายอ่ะไม่ตายอ่ะก็แบบอาจจะล็อกหน่อยเราไม่เคยแต่เราพยายามแอดเวนเจอร์หน่อยอะไรเงี้ยผมว่านะครับหลังงานหลังจะเป็นลักษณะนี้เยอะรู้ว่าจะเจอปัญหาเราก็ต้องวิ่งเข้าไปชนไม่ใช่หนีครับผมว่าเป็น mindset ที่แบบอย่ากลัวปัญหาวิ่งเข้าชนครับไม่ต้องกลัวฮะหมดปัญหานี้ปัญหามันจะรอเราอยู่อันนี้คือเรื่องจริงหนีไม่ได้หรอกถ้าหนีก็คงเป็นไม่ได้